เวลาแม่ดุคุณดูออกไหมยังไงบ้างจะแบบนี้จะมันจะแบบนี้จะมันจะแบบนั้นจะมัน ฉันเป็นยังไงแม่เป็นอย่างนั้นเหรอเวลาใช่ไหมแม่เป็น สายแม่ดูยังไง ฉันไม่ได้กรี๊ดแบบนั้น เป็นดุหรือเป็นบ่นฮะผู้ชม ก็ทั้งสองอย่างอะ แต่เขาฟังใช่ไหมฮะ ก็ ว่า คือ ป๊า เขา เขาจะบ่นเยอะกว่า ป๊าบ่นเยอะกว่าแม่ใช่ไหมแม่คือเขาชมว่าเขารู้แหละว่า มันจะมีเลเวลของน้ำเสียงที่รู้ว่า อันเนี้ยจริงละอันเนี้ยมันก็จะมีแบบบ่นไปเรื่อยพูดไปเรื่อยบ่นแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรอย่างเงี้ยพูดซ้ำๆอย่างเงี้ยกับแบบว่าอันเนี้ยเริ่มซีเรียสละอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ ใครดูกว่าป๊าหรือแม่ ป๊าเออเท่ากัน เท่ากัน